ลดหลั่นกันมาพศ1,100ฮินดูก็บอก1,200แล้วก็มาที่1,300ก็500ปีนะก็ใช้เวลาขุดรู้ว่าแต่ละศาสนาก็ประมาณแล้วก็เชนเราเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นของเราสิ่งหายมาจากประเทศกันวันคน5ประการก็มีไม่เบียดเบียนคนและสัตว์และสิ่งข้อที่2คือไม่พูดเท็จข้อที่3ก็ไม่ลักขโมยนะข้อที่4ก็ไม่เบียดเบียนทางกายเราถ้าต้องเป็นกันแล้วก็ข้อสุดท้ายคือไม่ใช่สุรานะข้อสุดท้ายเป็นว่าไม่โลภจะมีรับประทานนักที่เขาเรียกว่ามหาพจน์แต่นั่นสำหรับนักบวชนะคือต้องจากนี้ไปจะต้องเข้มข้นแต่ข้อสองเขาเป็นการไม่พูดเป็นประเทศครับจริงใช่สลับข้อเฉยๆเพราะว่าแต่ว่าพลังอันนี้เราจะมีอยู่5ถ้ำนะถ้ำที่3ที่อยู่ด้านใน3ที่เด็ดมาดีเลยนะแล้วก็แล้วเราจะเข้าไปตรงนี้แล้วเราจะถึงตรงนี้แล้วเราจะทาง32นะจบจบก็อันนี้เรียบร้อยนะเขาจะใช้มากเลยนะครับโอ้ลืมบอกไปดีแล้วทำคอยศาสดาเข้าในดีแล้วทำคอยก็มี24องค์แต่เดี๋ยวที่นี่เราจะเห็นแค่2องค์ที่23 24นะปาราสุปนากับมหาวิไลอาจจะเดี๋ยวเราจะมีคนนั้นแล้วใช้นามมาที่แต่ว่านี่เรามาดูนะว่าไม่ต้องเยอะไหมชอบดู